สำหรับคลิปนี้สิพาพี่น้องมาหาปลานะครับคลิปเนี้ยเดี๋ยวสิพากันมาลากแหครับลงเอาปลามื้อนี้ไอ้รับส้มใบน้ำกันครับพี่น้องว่าสิมานบ่มานว่าสิได้มีแต้มบ่มีแต้มเนาะครับเนาะนี่แหละลงแหลงลากครับลากแหว่าสิเป็นยังไงเนาะพี่น้องเนาะไปรับส้มใบน้ำกันครับไปพี่น้องมารุ่นน้ำกันครับบาทเนี่ยวานแหเลยครับบาทเนี่ยทั้งลากทั้งวานครับพี่น้องไปลองเบิ่งครับว่าสิได้บ่ได้มันบ่มันได้จักเตรียมนี่ครับก็ได้ปลากินคนเดียวโอ้ได้ทั้งกบครับหักขาแล้วบ่กบนี่นี่พี่น้องเดี๋ยวให้รุ่นก่อนนี่มาตะกองน้อยเห็นไหมโอ้ขึ้นมาอีกแล้วครับนี่ครับนี่มีแล้วครับ2แต้มมีกบกับปลาเข็งครับเล็ดเอามาอีกแล้วครับพี่ซีพีโอ้ยได้จังเสื้อบ่แล้วแม่รีดนี่ครับพี่ซีพีน่ะนี่ครับนี่CP ครับ CP สเวตมาร์ครับนี่ตัวมันใหญ่นี่อีกตัวนึงครับพี่เดี๋ยวเอาตัวนี้ไปเข้านี่ครับเนี่ยนี่ครับนี่รุ่นน้ำกันครับรุ่นน้ำกันนี่2 เท่าผู้ยิ่งใหญ่เอ้าพายุวะนี่คือมืดแท้โอ้อันตรายนะจะพัดเดินเอาถ้าถูกไม่จะมันตีตามนั้นเนาะเนี่ยครับเนี่ยกำลังโอ้ยกำลังสุดยอดเลยครับนี่ครับนี่เบิ้งอ๋อ CP ใหญ่ครับนี่ครับกำลังไล่ปลาช่อนอยู่ติคือได้เทิงผู้ท่านไปแล้วความนี้เลยบ่ได้ที่เขาไล่ลงไล่ปลาช่อนเนี่ยครับเนี่ยพี่ไปเลยโตรุ่นน้ำกันครับรุ่นน้ำกันคุบ้างเห็นบ่คุบ้างมันทุบไปอยู่เด่นเห็นแบบเห็นแล้วไล่มั้ยบ่ยังตัวใหญ่บ่เห็นแล้วไปเดี๋ยวรุ่นน้ำกันกำคัดเลยไม่ยังวะโอ้ยซีพีเร็วเอาปลาเค็งก่อนปลาไปก่อนรถนะโอ้ปลาCPหลายเนาะปลาเค็งฮะปลาก่อนซีพีโอ้ยเร็วจันมีเป็นหลายครับได้แล้วป่ะมาปังมาใหญ่ปานนี้พอได้เจ้าโอ้โหหักคอกันเดี๋ยวนี่ครับนี่โอ้ยครับนี่สุดยอดเลยครับนี่พี่น้องเป็นไง1 แต้มใหญ่ครับใหญ่ใช่น่ะใช่ฮันนี้บ้าเสร็จแล้วบ้าว้าวเนี่ยครับไปใช้ถุงพูดถุงน้ำโต้พูดเห็นป่ะถุงถุงเดียวเอาเข้าถุงไว้เลยเดี๋ยวจะเอาลงไว้นี่แล้วนี่น้ำมูมันนี่ลงเลยที่2ครับบัดนี้ไปเป็นแนวใดเบิ้งนี่ครับลากมาแล้วมากวมปุ๊บเลยบัดนี่เอาขนาดนี้เขาก็ยังเอา
จอบบอลจากบ้านเลยบ่มีภาคเลยเอานี่น้ำลงยังไงฮะกบกบ เอาได้กบอีกแล้วครับนี่ ตึกปลาในเมืองตึกกบได้ แม่น วานปลาในเมืองกบได้นี่ เอาแล้วครับนี่ได้กบอีกแล้วทักขาแล้วครูเป็นไงครับวานแหได้กบ โอ้ วาน วาน แห ปลาใน ได้ เมือง กบ ก ครับ บได้นี่โอ้ อ๋อ เอาได้อีกติ เอาได้ แค่ยังจะเป็น รถ ดี เพิ่นอบ แค่ยังจะเป็นดี ไปใส่ช่องตัวน่ะเชื่อห้องอบ เอ๊ะกบแม่ มันนั่งอยู่ในหน้าเครื่องช่วยห้องไอ้น่ะแกจะไปกว้าง นี่ครับกบ1ตัวอีก1ตัวอยู่กับโอ้โหครับ ไปนี่เลยเอ๊ะเพื่อนนั่งอยู่นี่เด้อนี่เขาเมานี่คอยยิงยังยิงแล้วยิงอีกก็ถือโอ้ยระวังหอยนะผมเด้อ ปล่อยแม่ทำก่อน ฮ่าโอ้ยบ่ได้ละตัวเดียวนี่ว่าสิไปเอาแย่งกับบุปเอามากินต้มไก่เฉยจะอาบน้ำจะอาบลงมาอาบจะอาบ บ่ได้ยากแล้วได้ตัวแล้ว จะอาบน้ำลงมาอาบ ว่าผู้ใดเสียดผู้ เชีย โอ้ยนุ่งเก่งในเนาะ อันนกเชือนะมันมีแต่ไม้มันบ่ได้ ได้หลายอยู่พี่น้องเอ้ยอ่ะนี่ครับ ไม้เรื่องหลายแล้วก็โด ทั้งกบทั้งปลาเข็งซีพีทั้งปลาสลิดพี่น้อง ได้ปลาช่อนปลาคออีกตัวหนึ่งครับ เอาไปขังไว้แล้วเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงสำนี้เนาะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์กดติดตามให้ผมนำเลยนะครับเด้อทางช่องปีตรีชาแนลสุดท้ายนี่ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ